สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาขนมครีมแบบง่ายสุดๆมานะคะสามารถเก็บไว้ทานได้นะคะนั่นก็คือกล้วยต้มนะคะกับนมอัลมอนด์นะคะโรยด้วยงานั่นเองค่ะวิธีทำแสนง่ายนะคะเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยค่ะซึ่งจะรู้สึกว่ากล้วยนั้นหนึบๆนะคะไม่เละด้วยค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเริ่มขั้นตอนแรกเลยจ้าเราจะตั้งน้ำต้มน้ำให้เดือดเลยหลังจากนั้นพอน้ำเดือดให้เราใส่กล้วยลงไปต้มนะคะซึ่งจะใช้เวลาในการต้มตรงนี้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะแต่ว่านะคะลักษณะการสังเกตง่ายๆเลยนะคะเปลือกกล้วยจะต้องแตกค่ะในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นเราเอาขึ้นมาพักไว้ค่ะเรามาคั่วในส่วนของงานขาวและงาดำกันก่อนค่ะเราจะค่อยๆคั่วนะคะให้มันหอมใช้ไฟเบานะคะมันจะได้ไม่ไหม้นั่นเองค่ะหลังจากนั้นค่ะเราเอากล้วยนะคะที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะมาปอกเปลือกออกค่ะส่วนอันที่เพื่อนๆนะคะยังไม่กินสามารถใส่ในตู้เย็นนะคะพร้อมที่จะรับประทานตอนไหนก็สามารถที่จะเอามาหั่นแล้วรับประทานได้เลยค่ะซึ่งวิธีการนี้แบบไม่ยากเลยนะเก็บได้ประมาณกล้วยต้มนี้นะคะเก็บได้ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะเราก็จะหั่นใช้ในลักษณะอย่างนี้กันนะคะหลังจากนั้นเลยค่ะเรามาจัดเสิร์ฟกันจ้าจัดเสิร์ฟกันแบบนี้เลยค่อยๆจัดนะเรากินประมาณเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะหลังจากนั้นใส่นมอัลมอนด์ลงไปเลยค่ะราดไปจุกๆเลยนะคะบอกเลยว่าฟินมากตอนราดเนี่ยหลังจากนั้นค่ะใส่ง่าขาวงาดำลงไปเลยจ้าเราก็จะได้แล้วนะคะกล้วยต้มนะคะนมอัลมอนด์ค่ะเมนูนี้ทำให้คุณอิ่มท้องนะคะและที่สำคัญช่วยคุณลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีค่ะและที่สำคัญมีไฟเบอร์สูงค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ